เดี๋ยวก่อนหยุดเลื่อนผ่านก่อนนะครับถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าทำอะไรมันติดขัดไปซะหมดเลยแผนที่วางไว้ก็ดูจะพังไม่เป็นท่าเหมือนมีอะไรมาขวางเราตลอดเวลารู้ไหมครับว่าความรู้สึกอึดอัดใจแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแต่มันคือสัญญาณเตือนที่ส่งตรงมาจากจักรวาลเลยก็ได้เอาละครับเราจะมาดูกันว่า3สัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดจากจักรวาลเนี่ยมันมีอะไรบ้างและที่สำคัญเลยนะเราจะมาบอกวิธีสร้างเกราะป้องกันจากภูมิปัญญาโบราณเพื่อเอาไว้รับมือกับพลังงานวุ่นวายพวกนี้ด้วยผมแนะนำเลยนะเซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มเป๋ๆนะจะได้กลับมาเปิดดูเพื่อตั้งหลักได้ทันก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจต้นตอของเรื่องทั้งหมดกันก่อนคำว่าดาวพระโครงองศาหรือที่หลายคนได้ยินบ่อยๆว่า retrograde เนี่ยมันไม่ใช่แค่ศัพท์เท่ๆในวงการโหราศาสตร์นะครับอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะมันคือภาพลวงตาที่ทำให้เราเห็นดาวเคราะห์เหมือนกำลังขับรถถอยหลังอะครับแล้วไอ้การเคลื่อนที่แบบบิดเบี้ยวหรือที่เขาเรียกว่าวักรีแบบนี้แหละที่เชื่อกันว่าจะไปปั่นป่วนพลังงานของดาวดวงนั้นแล้วผลลัพธ์ก็คือชีวิตเราก็จะเจอแต่เรื่องดีเลย์เรื่องผิดพลาดแล้วก็ความวุ่นวายต่างๆตามมานั่นเองแล้วจะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ไกลตัวเราเลยนะเพราะว่าในปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยดาวพุธจะถอยหลังโหถึง3ช่วงที่ต้องจับตาดูกันเป็นพิเศษเลยช่วงแรกเลยนะกุมภาถึงมีนาคมอันนี้ไปเจอกับดาวราหูพอดีต้องระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งการโดนหลอกหนักเลยนะช่วงที่2มิถุนาถึงกรกฎาอันนี้จะปั่นป่วนเรื่องการสื่อสารโดยตรงเลยและช่วงสุดท้ายเดือนตุลาจะกระทบเต็มๆกับเรื่องความสัมพันธ์และสัญญาต่างๆอันนี้น่าห่วงมากครับเอาละครับนี่คือ3สัญญาณเตือนจากจักรวาลที่อยากให้ทุกคนจับตาดูให้ดีๆเลยนะสัญญาณที่1การสื่อสารมันจะล้มเหลวอยู่ดีๆก็ทะเลาะกับคนง่ายขึ้นพูดอะไรไปคนก็เข้าใจผิดไปหมดสัญญาณที่2แผนทุกอย่างมันจะดีเลย์ข้อตกลงที่คุยกันไว้ก็หยุดชะงักเอกสารก็ผิดพลาดจะเดินทางไปไหนก็ติดขัดและสัญญาณที่3คืออุปสรรคที่ไม่คาดฝันจู่ๆของก็พังมีเรื่องให้ต้องเสียเงินกระทันหันหรือรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนหลงทางหาทางออกไม่เจอฟังมาถึงตรงนี้แล้วลองถามใจตัวเองดูนะว่ามีใครเจอสัญญาณข้อที่1ไอเรื่องการสื่อสารผิดพลาดไปแล้วบ้างถ้าเจอแล้วพิมพ์เลข1มาบอกกันหน่อยสิครับเราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้เจอปัญหานี้อยู่คนเดียวนะแล้วได้เตรียมตัวรับมือไปพร้อมๆกันโอเคพอเรารู้สัญญาณเตือนแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแล้วเราจะป้องกันตัวเองได้ยังไงข่าวดีก็คือเราไม่ได้ไร้ทางสู้นะครับเพราะบรรพบุรุษของเราเนี่ยท่านได้ทิ้งเครื่องมือป้องกันตัวสุดยอดไว้ให้พวกเราแล้วภูมิปัญญาโบราณที่ว่าเนี่ยได้มอบเกราะป้องกันชั้นดีให้เราเลยครับโดยจะมีพิธีกรรมที่ทรงพลังอยู่2แบบหลักๆอย่างแรกเลยก็คือการสะเดาะเคราะห์หรือบางทีก็จะเรียกว่าเสียเคราะห์อันนี้คือการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวแบบตรงๆเลยนะกับอีกแบบหนึ่งคือการสืบชะตาอันนี้จะเป็นพิธีของทางล้านนาซึ่งจะเน้นไปที่การต่ออายุเสริมบารมูแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กลับมาฮึดสู้อีกครั้งแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่วิธีเสียเคราะห์กันก่อนเพราะว่าเป็นวิธีที่เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นเหมือนกับคู่มือภาคปฏิบัติที่เราจะใช้ตัดขาดโชคร้ายให้มันสิ้นซากกันไปเลยวิธีการก็ไม่ซับซ้อนเลยครับเริ่มจากเตรียมกระทงเสียเคราะห์ซึ่งทำจากกาบกล้วยแล้วก็ใส่เครื่องเส้นที่เป็นสัญลักษณ์อย่างเช่นข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ของที่ใช้แทนตัวเราลงไปพอเสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ที่ทาง3แพร่งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่และนี่ครับคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะเมื่อวางกระทงแล้วให้เดินจากไปและห้ามหันกลับไปมองเด็ดขาดคุณรู้ไหมว่าทำไมการกระทำแค่นี้มันถึงทรงพลังมากเพราะว่าการที่เราเดินจากไปโดยไม่หันกลับไปมองเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันคือการประกาศเจตจำนงที่ชัดเจนที่สุดเลยนะว่าเราจะตัดขาดจากเคราะห์ร้ายทั้งหมดเป็นการทิ้งเรื่องแย่ๆไว้ข้างหลังแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงเห็นไหมครับสรุปง่ายๆเลยก็คือดวงดาวน่ะอาจจะส่งคำเตือนมาให้เราแต่ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษก็ได้มอบเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดไว้ให้เราแล้วเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับเมื่อไหร่ที่เจอกับความวุ่นวายเราไม่ได้ตัวคนเดียวเราไม่ได้ไร้ที่พึ่งแต่เรามีเครื่องมือที่จะปกป้องตัวเองได้สุดท้ายนี้จริงๆครับถ้านึกถึงหน้าใคร
เพื่อนหรือคนในครอบครัวที่กำลังเครียดหรือบ่นว่าชีวิตติดขัดอยู่ลองแชร์เรื่องราวนี้ไปให้เขาดูนะครับเพราะมันอาจจะไม่ใช่แค่การเตือนแต่คือการมอบเกราะป้องกันและทางออกกับให้คนที่เราห่วงใยก็ได้ครับ